สวัสดีครับมาพบกับเมนูอาหารบ้าน38อีกเช่นเคยครับบรรยากาศยามเย็นวันนี้ก็นำเสนอเมนูกะเพราทะเลครับวัตถุดิบเรามีอะไรบ้างไปติดตามชมกันเลยครับครับผมส่วนวัตถุดิบของเราก็มีพริกแห้งโขลกละเอียดแล้วก็มีกุ้งครับที่กินไม่หมดเมื่อคืนแล้วก็มาแปรรูปทำเป็นผัดแล้วก็มีแครอทกะเพราพริกหยวกแล้วก็ปลาหมึกสดครับที่เราหมักเมื่อคืนและสุดท้ายก็มีกระเทียมที่เตรียมไว้รอเจียวครับไปติดตามชมขั้นตอนกันได้เลยครับในส่วนต่อไปเราก็มาตั้งเตาเตรียมน้ำมันเลยครับตั้งน้ำมันแล้วก็กระเทียมลงเลยครับพี่น้องกระเทียมลงเจียวไปเลยเจียวไปพอกระเทียมได้ที่แล้วก็กุ้งลงเลยครับกุ้งแล้วก็ปลาหมึกตามลงไปครับมาก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับผัดไปครับผัดไปแล้วก็ตามด้วยพริกแห้งครับพริกแห้งที่เขาโขลกไว้ละเอียดบ่ละเอียดแน่อันนี้แหละครับง่ายๆไม่ต้องอีกมากมายใส่ลงไปครับแนวใดมันสิแซ่บผัดไปอีกเรื่อยๆครับผัดไปแล้วขั้นตอนการเติมเครื่องปรุงข้าวบาดนี่ใส่อย่างแน่เครื่องปรุงอันดับแรกเลยครับซอสปรุงรสฝาเขียวครับเหยาะลงไปเนี่ยยังบ่พออีกตามด้วยซอสหอยครับตามด้วยซีอิ๊วดำนิดหน่อยผงชูรสครับรสดีตามไปใส่เข้าไปรสกะอย่างเดียวครับบ่มีสูตรตายตัวแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลครับน้ำตาลทรายแดงหรือน้ำตาลทรายขาวก็ได้ครับเพิ่มความหวานให้กับรสชาติของกระเพราเอาครับเมนูกระเพราเราต้องเผ็ดจัดและหวานนิดนึงว่าซ่านเด้มันค่อยสิเข้าสูตรครับระหว่างนี้เฮาก็รอไปก่อนครับรอจนหมึกสุกโน่นล่ะครับเข้มข้นเกินน้ำเป็นพริกหยวกกับแครอทลงก่อนครับอ๋อเหตุผลที่เอาลงก่อนก็คือให้พริกหยวกกับแครอทมันสุกครับโอเคครับพอพริกหยวกกับ แครอทเริ่มสุกแล้วกะเพราลงเลยครับเอาลงเลย
เคครับเสร็จเรียบร้อยปิดเตาได้เลยกะเพราทะเลเสร็จเรียบร้อยครับโอเคครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟครับเมนูกะเพราทะเล